วันนี้กลับมาพบกันนะครับวันนี้ก็จะมีงานเปลี่ยนเจ้าตัวเช็ควาล์วตัวนี้นะครับมาให้ดูกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนตัวเช็ควาล์วของปั๊มลมพูม่านะครับเป็นปั๊มลมลูกสูบนะครับจะเปลี่ยนกันแบบไหนนะครับตัวนี้ก็ใช้ตั้งแต่3แรงเลยนะครับยัน10แรงเลยนะครับเป็นเช็ควาล์วขนาด1นิ้วนะครับของเดิมนะครับบ่ามันสึกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะไอ้ฝามันอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูตัวใหม่นะครับนี่นะครับตัวใหม่นะครับของใหม่เลยก็จะเป็นเกลียวที่มาจากหัวปั๊มนะครับตัวนี้ก็จะเป็น1นิ้วนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างนี้นะครับลงถังนะครับก็จะเป็น1นิ้วนะครับอันนี้ก็จะอยู่แทนที่ตรงนี้เลยนะครับตอนก่อนจะเอาออกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำการเผานะครับให้กาวมันละลายไปนะครับแล้วก็ให้มันคลายตัวนะครับเพื่อที่ว่าจะถอดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่เผาเนี่ยใช้แรงเยอะนะครับเอาละเดี๋ยวเราก็มาทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับโอเคอย่างแรกไปเตรียมเผาก่อนครับให้กาวละลายนะครับพอกาวละลายเราก็ทำการขันนะครับมันก็จะขันง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยถ้าเราไม่เผาเลยนะครับกาวมันแน่นนะครับทำให้เราเสียเวลาไปนะครับเอาละพอเผามันเริ่มร้อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ขันออกได้แล้วนะครับก็ระวังสายไฟด้านหลังด้วยนะครับมันจะขันง่ายขึ้นนะครับนี่นะครับโอ้โหก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับก็แน่นพอสมควรครับพอเกลียวมันคลายเยอะๆแล้วนะครับก็ใช้ถุงมือนะครับจับออกได้เลยตอนนี้ขันออกเรียบร้อยครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับเราจะใช้ของเดิมนะครับถ้าเราจะใช้ของเดิมแล้วก็ทำการขันออกก่อนนะครับเพื่อนผมท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่าแจเลื่อนสร้างโลกนะครับมีแจเลื่อนตัวเดียวก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับก็น่าจะจริงของเขาครับแน่นมากเลยครับเอาละเรียบร้อยออกแล้วนี่เขาก็ขั้นตอนพวกนี้เขาก็ใช้กาวกันหมดนะครับไม่ค่อยได้ใช้ผ้าพันเกลียวนะครับไม่ได้ใช้เทปพันเกลียวนะครับอันนี้ก็เป็นตัวข้อต่อท่อรีลีสนะครับวางไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาเช็ควาล์วออกนะครับตอนนี้นะครับเกลียวมันโอเคเคลียร์เรียบร้อยนะครับนี้เราก็ทำการใส่กาวนะครับแล้วก็เอาเช็ควาล์วตัวใหม่นี่นะครับใส่เข้าไปแทนที่นะครับเดี๋ยวผมไปจัดการเอากาวจัดการเอากาวมาก่อนนะครับกาวก็เป็นกาวล็อกไทป์263ตัวนี้นะครับเป็นกาวล็อกเกลียวนะครับมันก็ใส่ไปที่เกลียวเลยครับก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับแต่ว่าเอาให้รอบนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับระหว่างนี้ขันไปเลยครับต้องรีบขันนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกาวจะแห้งครับเอาละครับประมาณนี้นะครับด้านบนขันเพิ่มอีกหน่อยนะครับก็จะบอกกันนะครับว่าเช็ควาล์วแบบนี้นะครับผมก็เคยขันขาดไปนะครับตรงนี้นะครับเกลียวขาดไปเลยนะครับที่ผมขันนะครับเหตุผลที่มันขาดนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยมันเก่าด้วยแล้วก็อย่างที่สองคือผมใส่กาวองศามันไม่ได้นะครับตัวท่อตัวนี้นะครับมันยังหันไปอยู่ทางด้านนี้อยู่นะครับแล้วผมก็พยายามจะหันให้มันมาให้ด้านหลังนะครับผมก็เลยทำการอัดเพิ่มเข้าไปนะครับพอทำการอัดเพิ่มนะครับมันก็ทำให้เกลียวนะครับขาดนะครับก็งานเข้าไปครับเราก็ต้องจัดการเปลี่ยนเช็ควาล์วให้กับทางลูกค้าใหม่นะครับอันนั้นผมก็จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายเองเลยนะครับครั้งนั้นลูกค้าเขาก็เห็นใจครับเขาก็เลยช่วยมานิดหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่ใช่ความผิดของลูกค้าครับก็เป็นความผิดของผมเองครับแต่ลูกค้าก็เห็นใจกันก็ช่วยเหลือกันมานิดหน่อยนะครับโอเคอันนั้นก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับเอาละตอนนี้เดี๋ยวเราใส่ตัวข้อต่อนะครับอันนี้ก็ใส่กาวเพิ่มเข้าไปนะครับใส่กาวล็อกเกลียวอันนี้ใส่นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็ขันเข้าไปได้เลยนะครับ
ตัวนี้นะครับก็ขันให้ตึงนะครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวท่อรีลีสตัวนี้นะครับก็จะขันเข้ามาที่บริเวณนี้นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยตัวนี้ครับตัวข้อต่อตัวล่างนะครับที่เป็นข้องอ90นะครับตัวนี้ก็จะมีกาวนะครับเดี๋ยวกาวมันจะแห้งแล้วก็จะอยู่เลยนะครับไม่ต้องขันอัดแน่นเข้าไปนะครับหรือถ้าเพื่อนๆสะดวกขันอัดให้แน่นเข้าไปนะครับอันนั้นก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าใช้กาวเนี่ยมันจะอยู่เลยนะครับเราก็ทำการติดตั้งตัวเช็ควาล์วเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นไงครับขั้นตอนการติดตั้งเช็ควาล์วปั๊มลมพูม่านะครับตัวนี้ก็จะใช้ตั้งแต่3แรงนะครับถึง10แรงเลยนะครับตัวนี้ผมมีจำหน่ายนะครับนี่นะครับเอาละเรียบร้อยคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นการเปลี่ยนตัวเช็ควาล์วอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้มีเรื่องมาแชร์กันอยู่ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย